นี่ครับผมไว้ใจของพัมคินแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นตัวดูดกระจกนะครับของพัมคินตัวนี้นะครับผมใช้เครื่องมือของพัมคินหลายอย่างนะครับมาดูนะว่ากระจกตัวเนี้ยความหนาเท่าไหร่ตัวนี้2ชั้นนะ2 เซนนะครับเห็นไหมประมาณ2 เซนนะครับเพราะว่ามันประกบกันนะครับถ้าเราจะใช้นะครับผมแนะนำของพัมคินนี่ครับไปเลือกได้นะก้าเราจะเอาแบบ1 ขา2 ขาหรือว่า3 ขาก็ได้นะครับนี่ดูดแรงนะครับเพราะตัวเนี้ยดูดแรงนะครับ2 ตัวดูนะตัวนี้ผมว่าน้ำหนักนะกระจกตัวนี้หนักไม่ต่ำกว่า30-40 โลนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ตัวพัมคินนี่ผมไม่ไว้ใจนะไม่ไว้ใจในการยกนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเรายกไปเก็บนะครับยกขึ้นเลย